ตามนะเขาอยู่แล้วถ้าไม่วิ่งก็ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวค่ะเขาเล่นตอนแรกวิ่งทำไมวะ雨上がりたどって似たようなセリフ並べてばかりねからくりなんて戸惑うだけสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองฟุกุโอกะประเทศเจแปนค่ะอันนี้ก็เป็นทริปต่างประเทศทริปแรกของปีนี้เลยนะคะวันนี้ก็วันที่10มกราคมแต่ว่าเครื่องเราจะออกเดินทางตอน1:50ของวันที่11มกรานะคะแล้วก็จะพักที่ฟุกุโอกะทั้งหมด3คืน4วันนะคะก็ทริปนี้เป็นทริปแบบสบายๆไม่ได้แบบทริปแบบแน่นเอียดอะไรก็คือไปกันกับพี่สาว2คนนะคะแล้วก็แพลนก็คือหลวมๆมาคือเที่ยวในเมืองไปกินเดินเล่นไปวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมีแพลนแล้วว่าจะไปไหนบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบละเอียดอะไรมากก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมๆกันว่าปี2026ฟุกุโอกะเป็นยังไงนะคะใครที่เคยไปแล้วก็ดูอีกก็ได้ดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงหรือว่าใครที่กำลังจะไปนะคะก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เอาไปตามกันได้ก็เดี๋ยวจะแปะพิกัดแปะอะไรให้ครบถ้วนนะคะเพื่อที่จะได้แบบว่าดูกันได้แบบยาวๆแล้วก็เป็นแบบเป็นไกด์ได้เนาะก็อันนี้เป็นทริปไปต่างประเทศทริปแรกเลยที่ทำเป็นคลิปอะไรแบบนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันก็ไม่พูดมากแหละเพราะไม่รู้จะพูดอะไรอันนี้คือพูดแบบไม่มีสคริปต์เลยนะตอนนี้ก็สนามบินดอนเมืองเวลาตอนนี้4:45นะคะเรียกขึ้นเครื่องตอน1:10เรามาทำไมกันเร็วขนาดนี้ไฟล์นี้เราใช้เวลาเดินทาง5ชั่วโมงครึ่งนะคะก็จะมาถึงสนามบินฟุกุโอกะเลยพอเลือกเวลาบินตอนกลางคืนเครื่องลงตอนเช้าเราก็จะสามารถเที่ยวได้เลยแต่ว่าจะเหนื่อยไหมเนี่ยต้องรอดูนะคะที่ฟุกุโอกะช่วงเวลากลางวันอากาศจะอยู่ที่ 2-4 องศาค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีลมเลยนะใครที่มาช่วงเนี้ยเตรียมเสื้อเตรียมชุดกันให้ดีค่ะเดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุกเอาเราเลือกใช้แท็กซี่ไปที่พักนะคะเพราะว่าถ้านั่งรถไฟมันจะอ้อมไกลเลยใช้เวลาประมาณ40กว่านาทีเนี่ยแต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่ใช้เวลาแค่ 15-20 นาทีเองค่ะส่วนใครที่จะนั่งแท็กซี่เหมือนกันก็ยื่นที่อยู่แบบละเอียดให้คนขับได้เลยนะเขาจะได้พาไปถูกแล้วเนี่ยแนะนำให้เปิด Google Map ในมือถือตัวเองเผื่อไว้ด้วยนะคะดูเป็นระยะไปก็ดีค่ะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะพาไปผิดได้เหมือนกันอย่างของเนครั้งเนี้ยก็แอบพาไปผิดนิดนึงคือไม่ได้ผิดอะไรมากค่ะแต่แค่เข้าใจผิดเลี้ยวผิดแยกผิดซอยประมาณนี้เฉยๆจริงๆทริปนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับพวกเราทั้ง2คนเลยนะเพราะว่าเป็นการมาเที่ยวกัน2คนครั้งแรกปกติจะมีพ่อกับแม่มาด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาเมืองนี้ด้วยค่ะก่อนหน้านี้เราเคยไปโตเกียวมาด้วยกันแล้วรอบนึงแล้วก็ต่างคนต่างไปเที่ยวเมืองอื่นๆกันมาบ้างก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆรับต้นปีเลยที่ได้มาเที่ยวด้วยกันแบบนี้お客様、前失礼いたします失礼いたしますお待たせいたしました食券お預かりいたします。ตอนนี้เราก็ทำอะไรหลายอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมาเช็คอินที่โรงแรมแล้วแต่ว่าโรงแรมจะเข้าห้องได้ตอนบ่าย2
แล้วก็พอเราเอากระเป๋าไปฝากอะไรเรียบร้อยก็เลยไปกินอิชิรันกัน ก็เป็นบะหมี่ข้อสอบ ข้อสอบถูกแล้ว บะหมี่ข้อสอบที่เหมือนถ้ามาญี่ปุ่นก็ต้องมากินทุกครั้งเพราะว่ามันอร่อยซื้อกลับไปทำกินเองก็แบบไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกันที่เหมือนกับที่มากินที่ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปร้านอัมโดนัทนะคะ ก็วันเนี้ยอัมโดนัทโอเคก็คือให้พี่ส้มดูแมพให้ แล้วก็วันเนี้ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็คือกินแล้วก็ไปศาลเจ้าแค่นี้ใช่ปะคือตอนเนี้ยมีแค่กินราเมงกินโดนัทแล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่แล้วก็ไปอาจจะไปศาลเจ้าต่อแล้วก็ไปกินนาเบะตอนเย็นเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกพูดเปิดคลิปไปว่าโอ้โหอยากจะพามาเที่ยวดูว่าปี 2026 มีอะไรใช่ไหมแต่ปรากฏว่ายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรเป็นแบบ no plan มากก็เป็นเที่ยวชิลๆแล้วกันนะคะทริปนี้ก็หวังว่าถ้าใครอยากเที่ยวชิลๆไม่เหนื่อยตามสไตล์ผู้หญิง2 คนก็หวังว่าจะได้ทำอะไรเยอะแยะนะคะในทริปนี้ก็เดี๋ยวเดินก่อนแต่งข้างหลังโอเวอร์มากเลยใจเสียงกาส่วนอะไรก็ไม่รู้นะคะแทบจะไม่มีใบไม้เลยแต่ว่าสวยมากมันเป็นสวยแบบเหงาอะสวยแบบวินเทอร์ซีซั่นมากๆสวยแบบเหงาอะทุกคนเข้าใจไหมสวยจริงให้หมดเลยตอนนี้คือแรงมากคือจะฟิวแล้วเมื่อกี้คือเดินเมื่อกี้ระหว่างยืนรอไฟเขียวก็คืออย่างเงี้ยจะฟิวหนาวไม่พอลมแรงอีกเท่ากับไม่ไหวกำลังไปศาลเจ้านะคะศาลเจ้าแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วก็น่าจะจบประมาณนี้แหละไม่ไหวแล้วหนาวมากฟุกุโอกะเป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายมากเดินไปก็จะเจอคลองแบบนี้ซึ่งพอมองลงไปในน้ำอ่ะน้ำใสมากใสแบบใสกิ้งเลยอ่ะอีกอย่างที่ชอบในประเทศนี้ก็คือเขาทำทางเท้าให้คนเดินกันได้สะดวกมากอย่างวันนี้เราใช้วิธีการเดินตลอดทั้งวันเลยนะทั้งที่จริงมันก็นั่งรถไฟได้แหละแต่ว่าถ้าเราเดินอ่ะเราก็จะได้แวะร้านระหว่างทางแล้วก็ได้ชมบรรยากาศเมืองรอบๆด้วยตอนนี้เราก็เดินมาเจอศาลเจ้าคุชิดะที่เราตั้งใจมากันแล้วนะคะศาลเจ้าเนี้ยจะบอกว่าเก่าแก่มากๆมีอายุกว่า 1,200 ปีเลยนะเก่าแก่ที่สุดของเมืองฟุกุโอกะเลยซึ่งที่นี่จากที่ไปรีเสิร์ชมานะคะเขาบอกว่ามันเคยถูกไฟเผาจากในสนามรบมาแล้วด้วยปัจจุบัน
ศาลเจ้านี้เป็นสถานที่เก่าแก่ที่คนญี่ปุ่นยังให้การนับถืออยู่มากนะคะ อย่างวันที่เนมาคนต่อแถวไหว้ขอพรกันแบบยาวเหยียดเลย ส่วนนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวชมประวัติศาสตร์แล้วก็ความเก่าแก่ของที่นี่ค่ะเขาจะเด่นเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ขอให้อายุยืนยาวเป็นหลักแต่ก็มีบางที่ค่ะบอกว่าก็มีมาขอเรื่องการเรียนแล้วก็การทำธุรกิจด้วยแล้วที่นี่ก็จะมีน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ศาลเจ้าด้วยเขาเชื่อกันว่าเป็นน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแล้วก็อายุยืนคนญี่ปุ่นจะตักขึ้นมาดื่มนะคะแต่ว่าเราไม่กล้าดื่มกันก็เลยไปลูบหัววัวแทนเพราะเขาเชื่อว่าการมาลูบหัวหรือว่าลูบเขาวัวจะช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงแล้วก็หายเจ็บหายป่วยได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็มีบางที่นะเขาบอกว่าถ้าเราอยากให้หายเจ็บหายป่วยตรงจุดไหนก็ให้ลูบตรงจุดนั้นแต่ว่าเราไม่รู้นะคะว่าสรุปมันต้องยังไงก็เห็นหัวกับเขาสีมันหายไปเยอะก็เลยลูบๆตามคนอื่นจริงๆรอบๆศาลเจ้าจะมีรูปปั้นเทพต่างๆสถาปัตยกรรมสมัยเก่าด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้รีเสิร์ชไปก่อนค่ะเลยจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็เก็บบรรยากาศมาได้ไม่ครบแต่ว่ารวมๆที่นี่ไม่ได้ใหญ่มากค่ะเดินชมได้ทั่วถึงแล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะโลเคชั่นก็ดีค่ะอยู่ในเมืองเดินทางก็ง่ายใกล้ๆกันมีห้าง Canal City เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งของฟุกุโอกะที่เราก็จะไปต่อด้วยเหมือนกันทำไมแพนทริปแบบชิลๆมันเหนื่อยจังวะ เหนื่อยกว่าทริปแบบที่แพนอีกอะหรือเพราะเราไม่แพนสรุปวันนี้เราก็คือไปกินอิจิบังราเมงแล้วก็เดินไปกินอิชิรันราเมงไปกินอัมโดนัทไปร้านกาแฟไปสวนสาธารณะไปศาลเจ้า ไปคาเนลซิตี้ไปช้อปปิ้งแล้วก็มากินข้าวมัตสึนาเบะที่แกรนด์ไฮยัตข้างๆกัน แน่นนะไหนชิวๆวะพรุ่งนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เสร็จอันนี้ก็คือเข้าที่พักเลย เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมาก ก็นั่นแหละวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรแต่ว่าแน่นเอียดสุดๆวันพรุ่งนี้ก็หวังว่าจะไม่เหนื่อยขนาดนี้และหวังว่าลมจะแรงน้อยลงกว่านี้ด้วยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะหิวมากอันนี้คือมันเป็นอย่างนี้ถูกแล้วเลยใส่ผิดได้ถูกแล้วมั้งโอเควันที่2ที่ฟุกุโอกะนะคะก็เดี๋ยวจะมา wrap up ของเมื่อวานนี้อีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพูดว่าวันนี้เราจะไปไหนกันแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปด้วยเพื่อประหยัดเวลานะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็10:30แล้วยังไม่ได้ออกไปไหนเลยตามสไตล์การเที่ยวแบบชิลๆของแท้เมื่อวานสรุปแล้วเราไปไหนมาบ้างก็คือเที่ยวแค่ในตัวเมืองฟุกุโอกะนะคะก็ค่อนข้างไปมาเยอะเลยแหละส่วนใหญ่ก็แบบไปกินภาพรวมของเมืองฟุกุโอกะก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนจะเป็นเมืองแบบเมืองเล็กๆไม่คนไม่พลุกพล่านมากแต่บางเดินไปอ่ะก็จะเจอคนแบบเยอะๆแล้วพอเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บก็จะไม่มีคนแล้วแบบเหมือนเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวคนน้อยแบบแล้วแต่ย่านอ่ะเพราะถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายแบบเหมือนในโตเกียวอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบที่ฟุกุโอกะนะมันก็แบบคล้ายๆกันเพราะว่ามันแบบของให้ช็อปแบรนด์ต่างๆแบบเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติที่เนี่ยที่เห็นไม่ค่อยเห็นคนไทยเห็นแบบเห็นแค่ประมาณแบบกี่คนอะ3-4 คนเองอะพี่ส้มเห็นปะคือแบบแทบไม่เห็นคนไทยเลยอะคนไทยน้อยมากส่วนใหญ่ต่างชาติที่เห็นจะเป็นคนเกาหลีแล้วเหมือนเขาก็จะมาแบบ
มาร้านคาเฟ่กันมากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ร้านกาแฟร้านข้าวแบบน่ารักก็เยอะอยู่นะใครที่เป็นสายแบบคาเฟ่กุ๊กกิ๊กก็น่าจะชอบกันก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปนอกเมืองกันไปวัดนะคะชื่อว่านันโซอินเทมเพิลแล้วก็ไปดาอะไรดาไซฟูเป็นดาไซฟูเป็นอันนี้คือต้องไปคือมาฟุกุโอกะต้องไปที่นี่เพราะว่ามันจะมีแบบของกินจุบจิบขนมของหวานอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีร้าน Starbucks ที่เป็นแบบทำจากไม้ใช่ไหมตกแต่งด้วยไม้อะไรประมาณนั้นแหละเขาไปกันเราก็ไปนะคะแล้วก็จะกลับมาที่แถวในเมืองเป็นย่านเทนจินจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกย่านหนึ่งนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวหาร้านอาหารอร่อยกินแพนก็ประมาณนี้ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายแพนเสร็จแล้วยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยอันนี้คือ Royal Milk Tea นะคะเขาน่าจะไม่ใส่ความหวานเลยอันนี้ก็ Lemonade Soda อะไรปะแต่เหมือนมันแบบมันมีเนื้อ Lemonade อะเป็นแบบเป็นเหมือนแยมอร่อยไม่หวานดิน้ำส้มกินอะไรเหมือนเป็นแฮมชีสนี่แหละคล้ายๆกัน ฝั่งนี้เป็นกุ้งแต่พี่ส้มแพ้กุ้งในกินเป็นกุ้งเห็นไหมเนี่ยกุ้งของพี่ส้มเป็นแฮมชีสโอเคกินมะเขือเทศได้หรอก็ขนมปังกับกุ้งขนมปังมัน เดินทางไปวัดนันโซอินกันค่ะ วัดนี้จะมีพระนอนใหญ่ๆเป็นซิกเนเจอร์นะ เขาบอกว่าให้ขอเรื่องโชคลาภกัน เอาจริงๆ ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับวัดนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าบ้านเราก็มีพระพุทธรูปที่ใหญ่ๆอลังการเยอะแล้ว แต่ว่าพอมาถึงค่ะมันเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ลงจากรถไฟเลย คือบรรยากาศสวยมากๆ อากาศก็ดี แล้วที่สำคัญนะคะ ภายในวัดเขาจะรักษาความสงบมากๆ ไม่ให้ใช้กล้องวิดีโอ ไม่ให้ใช้ไม้เซลฟี่ แล้วก็ห้ามเดินไปถ่ายวิดีโอไป เราก็เลยเก็บภาพมาได้ไม่เยอะ แต่ว่าภาพในหัวคือประทับใจมากๆค่ะ เป็นสถานที่ที่ใครมาฟุกุโอกะก็อยากแนะนำให้มานะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านซูชินะคะ เป็นร้านซูชิชื่อดังของย่านฮากาตะ มันจะอยู่แบบใกล้ๆสถานีฮากาตะเลย มันจะเป็นเหมือนเป็นห้างใกล้ๆกัน มันชื่อร้านว่าซูชิอะไรวะหนึ่งนะ มันชื่อว่าซูชิซาคาบะซาชิสุฮอนเต็นนะคะ ก็พอมาถึงก็คนก็จะต่อแถวอยู่ประมาณนึงเลย แต่ว่ารอไม่นานแป๊บเดียวก็ได้เข้ามานั่ง แล้วก็จะมีเมนูให้สั่งชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรแบบนี้ มีภาษาอังกฤษด้วย ก็จิ้มสั่งง่าย เขาไม่พูดภาษาอังกฤษแต่ว่าสื่อสารกันเข้าใจนะคะ แล้วก็วันนี้แพลนมีเปลี่ยน เพราะว่าตอนแรกอะเราไปวัดเสร็จแล้วเราจะไปที่ดาไซฟุต่อ แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้ตื่นสายจะไปดาไซฟุมันจะไปถึงประมาณแบบ4 โมงกว่าแล้วร้านมันก็ปิดกันประมาณแบบ5 โมงเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแล้วกันดาไซฟุเดี๋ยวไปพรุ่งนี้วันนี้ก็จะไปแค่วัดแล้วก็มาฮากาตะมาหาของกินน่าจะเดินดูแบบ
ของกินเล็กกินน้อยที่นี่แล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งแถวเทนจินกัน แล้วก็ที่เหลือก็จะไปวันพรุ่งนี้หมดเลย ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวกินซูชิหวังว่าจะอร่อยตามที่เขาแนะนำกันมา เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูคิดว่าอร่อยนะ ก็ลองทูน่าของพี่ส้มเพราะพี่ส้มบอกว่าอร่อยเราก็เลยขโมยอร่อยจริงด้วยดูดิแซลมอนแบบชิ้นหนามาก เที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้พวกเรามีความตั้งใจว่าขอเที่ยวแบบไม่เหนื่อยไม่ออกนอกเมืองไกลค่ะ ก็เลยจะเห็นพวกเราเที่ยวอยู่ในระแวกเดิมๆทั้งวันเลย หลายๆคนอาจจะคิดว่าเที่ยวแบบเนี้ยจะน่าเบื่อไหมคือในว่าก็ไม่นะคะ เพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวอะถ้ามันเที่ยวเยอะเกินเดินทางเยอะมากๆจากสนุกก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยแทนได้ เพราะฉะนั้นการจัดแพลนก็เลยสำคัญมากค่ะ ยิ่งใครเวลาน้อยแบบเนกับพี่ส้มก็ยิ่งต้องจัดสรรให้ดีๆเลย แต่ของพวกเราก็ไม่ได้ทำแพลนขนาดนั้นค่ะอย่างที่บอกคือมีคิดไว้ว่าอยากจะไปไหนเป็นจุดหมายหลักๆแล้วก็จะเกลี่ยๆไปในแต่ละวัน มันก็ไม่ได้ดีหรอกนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือระหว่างวันอะแพลนมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากระทันหันแต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบค่ะเที่ยวแบบเรื่อยๆชิลๆไม่เป๊ะมากแต่ว่าก็ได้บรรยากาศความเรียลเดินตามแบบคิดบ้างไล่หาร้านที่จะไปแบบสดๆตอนนั้นเลยอย่างตอนนี้นะคะเดินไปเดินมาจนมืดแล้วอะยังไม่ได้ออกจากฮากาตะเลยค่ะ หนาวมาก โอ้ยเย็น วิ่งน้ำเด็กอ่ะมึงคนอื่นเขาไม่วิ่ง ก็มาเป็นเด็กไง อ๋อโอเคเราเป็นเด็กเฮ้ยเขาอยู่นะ ถ้าไม่วิ่งก็ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวว่าเขาเล่นตอนแรกทิ้งทำไมวะ วิ่งข้ามถนน เรียนไหนไอ้ทีเนี้ย เห็นเด็กวิ่งแล้ววิ่งตาม โอเคโอเค ดูแมปก่อน เนี่ยตรงเข้าไปตรงเข้าฮากาตะอันนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวหาไปกำลังกลับเข้าฮากาตะสเตชันเพื่อไปหารองเท้าให้น้องชายคนเดียว เพราะว่าอีกคนนึงเป็นน้องสาว กลิ่นมันเหมือนอะไรวะคุ้นๆและแล้วเราก็กลับถึงที่พักนะคะ วันนี้ก็จบลงด้วย ที่เห็นมันจะเป็นแค่ร้านยากินิคุแต่จริงๆแล้วเราไปช้อปปิ้งกันต่อ ได้มาเป็นถุงเอาถุงของพี่ส้มมาดิพี่ส้มคือได้มาเป็นอย่างนี้ ของชีคนเดียวใช่ไหมคนเดียวเลยไม่ฝากใครเลย ของมันคนเดียว ของในประมาณ1/4ถุงในประมาณ1/4เดี๋ยวเอาให้ดู ของเนมีแค่นี้ ของพี่ส้มคืออันใหญ่ คือจริงๆตั้งใจจะหาซื้อขนมกินกัน แต่ว่าเจอมัตสึโมโตะก่อน ก็นั่นแหละ
สรุปก็ได้ขนมที่รอสันแค่นี้ ได้แค่นี้ใช่ปะ เป็นมันหวานต้องชิมละหน้าตาเหมือนมะตูมเชื่อมหวานวันนี้เราถึงห้องกันเวลา3:40โดยประมาณก็ชิวๆเนาะวันนี้ไม่เหนื่อยเลย เพราะว่ามันมีเวลาได้แบบนั่งพักที่รถไฟก็คือตอนเช้าตื่นมาก็ไปได้กินข้าวที่ตั้งใจว่าอยากจะไปกินแล้วก็ได้ไปวัดตามที่แผนไว้แต่ไม่ได้ไปดาไซฟุเพราะว่ามันเย็นแล้วกลัวไปถึงแล้วแบบร้านนู่นร้านนี่ปิดก็เลยไปกินซูชิร้านที่อยากกินที่ฮาคาตะที่เขาบอกว่าอร่อยคืออร่อยจริงๆตามที่แบบบอกไปเลยคือมันอร่อยมากแล้วทูน่าเซมิแฟตใช่ปะมีเดียมแฟตอร่อยมากทุกคนต้องกินถ้าใครกินทูน่าคือกินอันนี้เลยมันอร่อยมากแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เลยเดินช้อปปิ้งหาของให้น้องแต่ว่าไม่ได้ระหว่างทางก็ได้ไปเจอร้านของคุกกี้อีกแล้วในได้ผ้าพันคอกับกระเป๋าพี่ส้มได้อะไรล่ะกระเป๋าคุกกี้ของฝากอะไรว่าไปก็นั่นแหละก็น่ารักกุบกิบก็คือวันนี้ก็ได้ช้อปปิ้งได้ของฝากใช่ไหมแล้วก็เราไปไหนกันต่อนะเราไปหาร้านคาเฟ่นั่งมันเป็นคาเฟ่แบบร้านชามันมีชื่อ RO จิริอะไรสักอย่างอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นแบบชาออร์แกนิกชาเฮลตี้ที่เขาแบบเบลนด์พวกคาบาเล่เคลอะไรพวกนี้แต่กินแล้วมันไม่รู้สึกถึงความเขียวมันเหมือนใบเตยมันหอมๆหวานแต่เขาบอกว่ามันเฮลตี้ทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านเขาก็มีแต่ตัวนี้แล้วก็มีกินขนมด้วยก็เหมือนใบเตยรสชาติเหมือนใบเตยก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าก็อร่อยดีก็ได้เป็นช่วงเวลานั่งพักอีกช่วงนึงแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งกันต่อแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรก็เลยอยากจะไปกินเนื้อก็เลยเซิร์ชหาแล้วก็ได้ร้านเนื้อที่อยู่สเตชันตรงนั้นก็คือขึ้นไปมันเขียนว่ายากินิคุนะแต่ว่าพอเข้าไปแล้วมันเป็นเหมือนกับฟิลปิ้งย่างเกาหลีเพราะว่ามันจะมีเครื่องเคียงแบบกิมจิมีซุปเกาหลีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เขาจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เป็นการกินยากินิคุแบบว่าเป็นคอร์สอันนี้เราสั่งเป็นคอร์สเล็กมันก็จะมาทั้งหมด10อย่างก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็มีเป็นขนมหวานแล้วก็มีอันนึงเป็นพวกแบบนูโดลหรือว่าไรซ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลือกเป็นนูโดลพี่ส้มเลือกเป็นไรซ์ก็เนื้ออร่อยมากทุกจานแต่ว่ามันจะแบบเป็นเนื้อที่ติดมันแล้วกินไปมันก็ฉ่ำๆมันก็จะมีความแบบเลี่ยนบ้างก็ต้องกินพวกเครื่องเคียงคอยช่วยแบบตัดความมันได้อะไรเงี้ยแล้วก็แปลกใหม่ตรงที่เขาจะมาเสิร์ฟทีละคอร์สพอเรากินหมดแล้วเขาก็จะเก็บจานไปแล้วก็จะเอาตะแกรงออกแล้วพอคอร์สใหม่มาเขาก็จะลงตะแกรงมาอย่างเงี้ยทุกรอบแล้วก็มีบางคอร์สที่เขาจะย่างให้บางคอร์สก็จะย่างเองแต่ส่วนใหญ่ก็คือย่างเองแล้วเขาก็จะแบบบริการดีมากเขามีเซอร์วิสชาร์จเพิ่มปะเป็นแบบรวมเซอร์วิสชาร์จแล้วก็อร่อยราคาก็ไม่ได้ถูกมากรู้สึกว่าราคาพอๆกับกินกับที่ไทยแต่คุณภาพโอเคนะอร่อยก็ใครแบบอยากกินที่กูแล้วแบบอยาก experience แบบเป็นคอร์สอย่างนี้ก็ได้แต่เหมาะกับแบบต้องเตรียมท้องว่างๆไปกินหน่อยถ้าสำหรับแบบไม่ได้หิวมากไปกินมันก็เยอะเกินรู้สึกอิ่มแบบแน่นมากอะแต่ก็อร่อยดีค่ะพอเรากินเสร็จแล้วเราก็เลยว่าจะไปหาซื้อขนมแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บขนมปิดหมดแล้วเพราะว่ามันน่าจะเลยเวลาแหละร้านตรงรถไฟเขาก็น่าจะค่อนข้างปิดเร็วน่าจะเปิดปิดตามเวลาที่แบบคนเยอะๆกันก็เลยได้เนี่ยแวะมาซื้อโมโตะกันเสร็จแล้วเราก็เดินกลับนะคะแล้วก็แวะรอสันแล้วก็เนี่ยอยู่ที่ห้องแล้วก็เปลี่ยนใส่ชุดคลุมของที่โรงแรมเขาให้มาสำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเก็บตกตัวดาไซฟุที่เราตั้งใจว่าจะไปวันนี้แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วก็จะไปกินราเมงตอนเช้าเป็นราเมงที่อยู่ใกล้ๆที่พักแล้วก็เห็นคนต่อแถวเยอะมากเป็นร้านชื่อดังก็จะไปกินราเมงตอนเช้าจะตื่นไปต่อแถวก่อนร้านเปิดเลยพอกินเสร็จไปดาไซฟุแล้วก็อาจจะไปนั่งเรือต่อประมาณนี้ทริปแบบว่าประมาณนี้เลยแค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วใช่ปะโอเคก็ประมาณนี้กินราเมงดาไซฟุไปนั่งเรือนั่งหรือเปล่าไม่รู้ในวงเล็บวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
เมงที่เปิดเพลงสนุกที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เพลงตื้นมากทุกคน กินเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็คือเป็นราเมง เป็นราเมง2 ถ้วย มีหมูมีไข่คนอื่นเขาสั่งแบบสึเคเมนใช่ไหม อีกอันนึงมันคือเหมือนมันมีเมนู2 ประเภทก็คือเป็นราเมงแล้วก็สึเคเมนสึเคเมนเหมือนมันจะแยกน้ำกับเส้น ซึ่งขี้เกียจกินแบบแยกอะแต่ว่าพี่ส้มบอกว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ ก็ไม่เป็นไรสั่งราเมงไปแล้ว น่าจะอร่อยเหมือนกันแหละ มันแค่เป็นราเมงที่เส้นติ๊กกว่า แล้วก็ชิลวี่กว่าเฉยๆอ่ะ แล้วก็เสิร์ฟเซปเปอเรตเสิร์ฟแยกกับซุปก็เหมือนกันแหละ The name อะคำว่าสึเคเมนอะ The name means dipping noodle ก็คือจุ่มนูเดิลไง นั่นแหละทุกคนพี่ส้มหาข้อมูลให้แล้ว ก็ตอนแรกเรามาถึงก่อน10 โมงนิดนึงแต่ว่าเขาก็ให้คนเข้าร้านแล้วก็ไม่ได้ต่อแถวด้วย แต่ว่าพอ10 โมงเป๊ะอะคนมาต่อแถวข้างหน้าแล้วเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปให้ดู ก็จะเป็นแบบเป็นตู้กดทิกเก็ตข้างหน้ามีภาษาอังกฤษแต่ว่ามันก็งงนิดนึงว่าสึเคเมนคืออะไรแต่ว่าก็เขาก็อธิบายให้ฟังนิดนึงว่าโอเคมันแยกน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็เขาก็จะพามานั่งที่แล้วก็รอเขามาเสิร์ฟนะคะ 失礼いたします。これがラーメンですね。ありがとうございます。よろしくお願いします。じゃあもうよく買いますので、よかったらお試しください。ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。เราลืมไม่เหมือนราเมงที่เคยกินเหมือนราเมงแกงกะหรี่ทานราเมงร้านนี้อาจจะยังไม่ใช่ทางของพวกเรานะคะ คือมันก็อร่อยอยู่นะ แค่มันเป็นแบบน้ำข้นๆไม่เหมือนที่เคยกินมา แล้วเขาก็ให้เยอะมากๆ กินกันไม่ไหวเลยอะแต่ว่านี่ก็พยายามกินให้ได้เยอะที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเกรงใจร้านเขา แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไหวค่ะ เราก็เลยมาเดินทางกันต่อดีกว่า ที่ดาไซฟุแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเดินเข้ามาแล้วระหว่างทางก็แบบระหว่างทางก็คือระหว่างทางก็จะมีร้านขายของฝากร้านขนมร้านอาหารเต็มไปหมดแล้วคนก็เยอะมากๆร้านไหนที่คนต่อแถวเยอะๆก็คิดว่าน่าจะดังแล้วก็อร่อยแล้วเดี๋ยวเราแวะไปศาลเจ้าก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับไปต่อแถวกับคนอื่นเขากัน อันนี้เขาต่อแถวเข้าศาลเจ้าเหรอเปล่าเขาต่อ เขาต่อแถวเพื่อถ่ายรูปกับวัวจริงด้วยทำไมคนที่นี่ชอบไหว้วัววะวัวเป็นสัญลักษณ์ของความสุขภาพเหรอเขาต่อแถวถ่ายรูปกับวัวจริงๆเนี่ยคือเหมือนศาลเจ้าก่อนหน้านี้มันก็มีวัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นฟีลว่ารูปหัววัวเห็นไหมรูปหัวรูปเขาก็จะให้สุขภาพแข็งแรงก่อนเข้าก็ต้องคำนับ1 ทีแล้วก็ค่อยเดินเข้าแล้วก็พอเดินออกก็ต้องหันกลับมาคำนับอีกทีหนึ่งด้วย
กินจุบกินจิบร้านแรกนะคะ เป็นร้านของหวานส้มสั่งเป็นมัทฉะลาเต้เมย์สั่งเป็นอัลมอนด์ลาเต้ไม่ใช่อัลมอนด์ลาเต้ซีแซมงาดำหวานหวาน หวานเหรอ อันนี้มัทฉะลาเต้สีคือดีมากเลย สีดีมากเลย อร่อยคิดว่าน่าจะถูกปากคนไทยอยู่นะร้านเนี้ยแต่ได้อยู่ มันตอนแรกมันจะไม่มีเมนูภาษาอังกฤษก็ขอเขาได้เขาเดี๋ยวเขาเอาเมนูภาษาอังกฤษให้ คุณลุงดีกว่า เห็นก็แป้งหอมๆ แล้วก็ถั่วแดงติดฟันตอนนี้ก็กลับมาพักที่ห้องนะคะ เพราะว่าแพลนจริงๆครบหมดแล้ว เพราะว่าได้ไปดาไซฟุที่ตั้งใจจะไปไฮไลท์วันนี้ก็คือไปดาไซฟุนั่นแหละมันก็จะมีศาลเจ้าแล้วก็มีเป็นพวกของกินแล้วก็ของฝากเต็มไปหมดเลยมันก็จะเป็นฟิลแบบสำหรับเนก็ไม่ได้ว้าวมากเท่าไหร่เพราะไม่เป็นฟิลเหมือนกับที่เคยไปที่โตเกียวที่ไม่เป็นวัดอาซากุสะแล้วก็ก่อนถึงวัดอ่ะมันก็จะเป็นทางเนี้ยแล้วก็ขายของกัน อันนี้ก็เป็นฟิลเดียวกันตอนนี้ก็คือเราจะกินข้าวเที่ยงกันที่พักนะคะซึ่งนี่ก็ได้เป็นชาร้อนจากลอสันมาแล้วก็อันนี้ซื้อในซับเวย์มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนิกิริเหรอโอนิกิริเป็นข้าวปั้นมายองเนสแล้วก็ไก่ของพี่ส้มเป็นไก่คาราเกะจาก Family Mart วันนี้เรากินง่ายๆไก่คาราเกะของพี่ส้มแล้วก็มี แซนด์วิชสตรอเบอรี่และแอปเปิ้ลนั่นแหละเที่ยงนี้เราก็กินง่ายๆสำหรับทริปนี้ฟุกุโอกะ2026 มกราคมก็สนุกดีนะมันไม่เหนื่อยมันชิลๆดีก็แบบเที่ยวในเมืองกินช้อปปิ้งแล้วก็ได้เจอธรรมชาติก็คือวัดนันโซปิงเมื่อวานคือในชอบเมื่อวานที่สุดเพราะว่ามันสวยแล้วบรรยากาศมันดีอากาศก็ดีคือนั่งออกนอกเมืองเพื่อไปวัดอย่างเดียวแต่ว่าก็รู้สึกแบบแฮปปี้อ่ะสวยดีวันแรกมันก็จะเป็นฟิลแบบฟิลยัดอ่ะเดินยัดเพราะว่าเราไม่มีแพลนใช่ไหมแล้วก็จะแบบออกมาจากสนามบินปุ๊บก็คือไปหลายที่มากแบบไม่หยุดเลยเพราะว่าเราไม่มีแพลนเราแบบนั่งเซิร์ชว่าจะไปไหนก็ถ้าคนจะมาถ้าทำแพลนดีๆก็น่าจะไม่เหนื่อยก็แนะนำว่าให้ทุกคนมีฮีทเทคดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อเขาเรียกว่าอะไรขนห่านเหรออีกสักตัวหนึ่งอย่างน้อยต้องมี2อันนี้แล้วก็จริงๆผ้าพันคอก็สำคัญนะเพราะมันช่วยให้ตรงเนี้ยเราอุ่นมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบอุ่นขึ้นใช้ชีวิตได้สบายมากขึ้นแล้วก็กางเกงก็ควรมีฮีทเทคข้างในด้วยเหมือนกันถ้าอย่างน้อยก็คือประมาณนี้ก็อยู่ได้แหละถ้าใครขี้หนาวหน่อยก็2ชั้น3ชั้นก็ว่าไปอย่างของเนกับพี่ส้มก็ใส่กันประมาณอย่างต่ำ3ชั้นข้างบนก็ใช้ชีวิตได้ปกติถุงมือถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็อาจจะเย็นมือหน่อยของนี้ก็คือใส่ไว้ข้างนึงเพราะอีกข้างนึงเราต้องแบบกดนั่นกดนี่แต่ว่าพี่ส้มไม่ใส่เลยส่วนหมวกถ้าเกิดว่ากลัวผมเสียทรงต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เอาเป็นผ้าพันคอแทนแต่ถ้ามีมันก็จะอุ่นหัวอุ่นหูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยแบบว่าทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะก็เป็นไกด์เรื่องการแต่งตัวเล็กๆน้อย
ส่วนเรื่องอะไรอีกดี เรื่องของกินอะมีให้เลือกเยอะมาก ถ้าอยากกินตามก็กินตามได้ที่แนะนำก็จะเป็นร้านซูชิแล้วก็ร้านอาหารเช้าของวันที่2ชื่อร้านว่าร้านที่2ชื่อว่าอะไรวะ Exceltion อะไรสักอย่างแล้วขึ้น ตึงนั่นแหละร้านอาหารที่2อ่ะก็อร่อยนะถ้าใครอยากกินอาหารเช้าแบบง่ายๆไปร้านนั้นเลยมันจะเป็นพวกแซนด์วิชขนมปังอะไรพวกเนี้ยแล้วก็น้ำคาเฟ่เขาเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วก็ปิดดึกด้วยแนะนำร้านนี้ไปกินแบบง่ายๆแล้วจริงๆมันมีไอติมด้วยที่เห็นคนเขากินกันแต่ว่าเราไม่ได้กินชอบทุกอย่างเลยเพราะว่าหมดตัว แล้วพี่โจมอ่ะมีของเยอะมาก แล้วเราก็เพิ่งมาดูรายการของโกเวนโกเขาบอกว่าเมืองเนี้ยฟุกุโอกะขึ้นชื่อในเรื่องของการช้อปปิ้งแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละเพราะห้างเยอะมากลงสถานีไหนก็เป็นห้างที่เชื่อมกับ Subway Station มันก็เป็นห้างใหญ่มีช็อปเยอะทั้งแบรนด์ที่รู้จักไม่รู้จักแบรนด์แมสไม่แมสแบรนด์แบบแพงไม่แพงคือแบบมีหมดเลยพี่ส้มก็คือล้มละลายทันทีนั่นแหละมันก็เหมาะกับคนที่มากินมาช็อปธรรมชาติก็ได้ด้วยมาไหว้พระขอพรก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยเห็นคนไทยเลยเพิ่งเห็นวันหลังๆนี่แหละเห็นอยู่ที่ดาไซฟุซะเยอะก็ไม่เยอะมากคนเกาหลีเยอะกว่าอีกที่เนี่ยหมายว่าประมาณนี้ทริปนี้ก็กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย4 โมงนะคะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนค่ำๆเราจะออกไปหาข้าวเย็นกินแถวที่พักแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแถวแบบเทนจินที่มันเป็นย่านช้อปปิ้งอีกย่านหนึ่งก็มีของกินเยอะเหมือนกันก็นั่นแหละก็คือว่าจบทริปอย่างแฮปปี้ไม่เหนื่อยไม่แบบลำบากลำบนเพราะว่าพี่ส้มบอกแล้วว่าขอเป็นทริปแบบไม่ลำบากก็ประมาณนี้แหละฟุกุโอกะเจแปน2026เดี๋ยวเราข้ามไปดูข้าวเย็นกันเลย1 2 3雨上がりたどってこればかりを持って頭の中に響く声見えすいた嘘で似たようなセリフ並べてばかりねからくりなんて甘いだってきっと行く末は同じ素直になんて求めてないって嘘が消えたเดินทางกันมาถึงคืนสุดท้ายแล้วบอกเลยว่าทริปนี้พวกเราแฮปปี้กันมากๆหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปอยู่จะสนุกแล้วก็ชอบฟุกุโอกะเหมือนกับว่าพวกเราได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะบอกลาทริปนี้กันตรงนี้ละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เอามือปิดกล้อง 戸惑うだけ